สวัสดีค่ะวันนี้โบจะมาพาทำปังนึ่งไส้ทะลักพร้อมบอกสูตรและวิธีทำไส้สังขยาใบเตยสังขยาเผือกสังขยาชาไทย3สูตรความอร่อยรสชาติหอมมันกลมกล่อมทำขายง่ายกำไรดีลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะสูตรนี้ปังนึ่งนุ่มๆนึ่งหอมๆไส้ทะลักน่ากินสุดๆไปเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะอันดับแรกเรามาทำไส้สังขยาใบเตยกันก่อนเลยค่ะเราจะใช้ไข่แดงของไข่ไก่โบใช้เป็นไข่ไก่เบอร์3นะคะใช้ทั้งหมด4ฟองค่ะตามด้วยน้ำตาลทราย50 กรัมเกลือครึ่งช้อนชาใช้ตะกร้อมือคนให้เข้ากันดีค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วเราจะใส่ข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนถุงบีบเป็นสูตรเดียวกับแบบกระป๋องเลยนะคะแต่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายใช้สะดวกกว่าแบบกระป๋องค่ะตัวฝาเนี่ยเป็นแบบฝาเกลียวเปิดปิดง่ายเวลาที่เราใช้ไม่หมดเราก็เอาใส่เข้าตู้เย็นได้ง่ายนะคะแล้วก็ไม่หกเลอะเทอะด้วยค่ะเราจะใส่ข้นหวานถุงบีบลงไป50 กรัมค่ะแล้วเราก็จะใส่นมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนตัวนี้จะช่วยเพิ่มรสชาติหอมมันกลมกล่อมให้กับสังขยาของเราแล้วก็ทำให้สังขยาเนี่ยมีเนื้อเนียนมากขึ้นด้วยนะคะถ้าเอาไปทำเค้กก็จะช่วยทำให้เค้กนุ่มฟูกล่องเดียวเนี่ยทำได้หลายเมนูเลยค่ะเราจะใส่นมข้นจืดลงไปทั้งหมด250 กรัมค่ะแล้วเราก็จะใส่น้ำใบเตยคั้นเข้มข้นใช้ทั้งหมด350มิลลิลิตรค่ะตัวใบเตยเนี่ยโบใช้ทั้งหมด15 ใบนำไปปั่นรวมกับน้ำ400มิลลิลิตรนะคะแล้วก็กรองให้เหลือน้ำแค่350มิลลิลิตรค่ะเราก็นำมาใส่ในสังขยาของเราได้เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือคนให้ส่วนผสมละลายเข้ากันดีค่ะพอส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไป50 กรัมค่ะตัวแป้งข้าวโพดเนี่ยเราจะค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะเพราะว่าตัวแป้งเนี่ยจะละลายยากนิดนึงเราก็ทยอยใส่ลงไปแล้วก็ใช้ตะกร้อมือตีให้ละลายดีค่ะพอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วเราก็นำมากรองสัก1 รอบค่ะตัวเนื้อสังขยาของเราจะได้เนียนละเอียดดีนะคะพอเรากรองตัวเนื้อสังขยาเนียนดีแล้วเราก็ตั้งขึ้นบนหม้อนึ่งได้เลยค่ะใช้ความร้อนจากไอ้น้ำทำให้ตัวสังขยาสุกค่ะเราก็จะใช้ตะกร้อมือกวนไปเรื่อยๆนะคะพอตัวสังขยาเริ่มสุกก็จะเริ่มข้นขึ้นมาแบบนี้ค่ะเราก็กวนต่อไปจนกระทั่งเนื้อสังขยาเนี่ยเนียนดีเลยนะคะพอเนื้อสังขยาสุกดีแล้วเราก็ยกลงจากหม้อนึ่งได้เลยค่ะแล้วก็นำมากวนให้คลายความร้อนสักเล็กน้อยนะคะก่อนที่จะนำไปเทใส่ในถ้วยค่ะวิธีนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวเนื้อสังขยาของเราเนี่ยมีเนื้อเนียนละเอียดแล้วก็ใช้พลาสติกแรปปิดแรปเพื่อกันไม่ให้ตัวสังขยาแห้งนะคะก่อนที่เราจะนำไปใช้ค่ะต่อมาเราจะมาทำสังขยาเผือกกันค่ะให้เราเตรียมผงเผือกละลายกับน้ำร้อนก่อนนะคะโดยใช้น้ำร้อนทั้งหมด160มิลลิลิตรนำผงเผือก4ช้อนโต๊ะมาละลายให้เข้ากันดีก่อนค่ะพอผงเผือกละลายดีแล้วเราก็จะมาทำตัวสังขยากันเลยค่ะใช้ไข่แดงของไข่ไก่ใช้ทั้งหมด4 ฟองน้ำตาลทรายขาว50 กรัมเกลือครึ่งช้อนชาแล้วใช้ตะกร้อมือคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะแล้วเราก็จะใส่ข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนถุงบีบใช้ทั้งหมด50 กรัมค่ะเพื่อเพิ่มความหวานมันให้กับตัวเนื้อสังขยาเผือกของเรานะคะแล้วเราก็จะใส่นมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนตัวนี้ใช้ทั้งหมด450 กรัมค่ะแล้วเราก็ใส่ผงเผือกที่เราละลายน้ำแล้วลงไปค่ะใช้ตะกร้อมือคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะพอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไป50 กรัมทยอยใส่ลงไปแล้วก็ละลายให้เข้ากันดีนะคะพอแป้งละลายดีแล้วเราก็นำมากรองสัก1 รอบค่ะ
วิธีนี้ก็จะทำให้ตัวเนื้อสังขยาของเราเนี่ยมีเนื้อเนียนด้วยนะคะ แล้วเราก็นำขึ้นนึ่งได้เลยค่ะนำขึ้นนึ่งแล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่งตัวสังขยาเริ่มสุกดีค่ะพอสังขยาสุกก็จะมีความข้นหนืดขึ้นมาแบบนี้ก็คนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัวเนื้อสังขยาเนียนดีค่ะพอเนื้อสังขยาเนียนดีแล้วให้เราดับไฟแล้วเติมเนยจืดลงไป30 กรัมค่ะตัวเนยจืดจะช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็จะช่วยทำให้ตัวเนื้อสังขยาเนี่ยมีความเงามากขึ้นด้วยค่ะคนไปจนกระทั่งตัวเนยเนี่ยละลายเข้ากันดีเท่านี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะเราก็เทใส่ในภาชนะเตรียมปิดแรปได้เลยค่ะตัวเนื้อสังขยาของเราเนี่ยเนียนละมุนมากๆเลยนะคะเราก็จะใช้แรปปิดเอาไว้เพื่อกันลมไม่ให้สังขยาแห้งค่ะแล้วเราก็ทำไส้ต่อไปได้เลยนะคะตัวไส้สุดท้ายจะเป็นไส้ชาไทยค่ะให้เราเตรียมผงชาไทย30 กรัมใส่ลงไปในถุงชงชานะคะจากนั้นเทน้ำร้อนใส่ลงไป300 มิลลิลิตรค่ะแช่ชาไว้ประมาณ5 นาทีจากนั้นยกถุงชาขึ้นแล้วก็ใช้ที่คีบบีบสกัดเอาน้ำชาเข้มข้นออกมาค่ะในส่วนของน้ำชาไทยนี้เราจะใช้ทั้งหมด160 มิลลิลิตรนะคะพอเตรียมชาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปตีสังขยากันได้เลยค่ะเราจะใช้ไข่แดงของไข่ไก่ใช้ทั้งหมด4 ฟองน้ำตาลทราย50 กรัมเกลือครึ่งช้อนชาแล้วใช้ตะกร้อมือตีให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะเมื่อทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมนมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนลงไป450 มิลลิลิตรค่ะเพื่อเพิ่มความหอมมันกลมกล่อมให้กับตัวสังขยาของเรานะคะแล้วเติมตัวข้นหวานนกเหยี่ยวฟอลคอนถุงบีบใช้ทั้งหมด50 กรัมค่ะใส่น้ำชาไทยที่เราเตรียมไว้160 มิลลิลิตรแล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีค่ะพอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วเราก็จะเติมแป้งข้าวโพดลงไป50 กรัมใช้ตะกร้อมือคนให้แป้งละลายเข้ากันดีค่ะเสร็จแล้วนำไปกรองอีกสัก1 รอบแล้วก็นำขึ้นนึ่งได้เลยค่ะใช้ตะกร้อมือคนไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัวสังขยาของเราสุกแล้วก็เนียนดีค่ะถ้าหากตัวสังขยาเกิดข้นเกินไปเนี่ยเราสามารถเติมตัวนมข้นจืดนกเหยี่ยวฟอลคอนเพิ่มได้นะคะตัวนมข้นจืดเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวสังขยาเนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะพอตัวสังขยาสุกดีแล้วเราก็จะเติมเนยจืดลงไป30 กรัมเพื่อเพิ่มความหอมให้กับตัวสังขยาของเราเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็จะช่วยทำให้ตัวสังขยาเนี่ยมีความเงามากยิ่งขึ้นด้วยนะคะใช้ตะกร้อมือคนไปจนกระทั่งตัวเนยละลายเข้ากันดีก็เป็นอันใช้ได้เลยค่ะตอนนี้เราก็เตรียมตัวเนื้อสังขยามาครบ3 อย่างแล้วนะคะเราก็นำสังขยาที่ได้เนี่ยมาใส่ถุงบีบได้เลยค่ะสังเกตดูว่าตัวเนื้อสังขยาของเราเนี่ยเนียนละเอียดดีมากเลยนะคะแล้วก็ขึ้นเงาสวยดีเลยค่ะในส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆสามารถปิดแรปแล้วก็นำเข้าตู้เย็นได้เลยนะคะสามารถแช่ตู้เย็นไว้ได้2 อาทิตย์ค่ะในส่วนของขนมปังที่โบจะใช้ในสูตรนี้นะคะโบจะใช้เป็นขนมปังแพรไซส์ L ค่ะแพรหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ12 ชิ้นนะคะใครชอบชิ้นเล็กชิ้นใหญ่เนี่ยสามารถเลือกได้ตามชอบเลยค่ะตัวขนมปังแพรเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะหรือจะสั่งเอาตามร้านค้าร้านเบเกอรี่ก็ได้ค่ะจะใช้เป็นมีดตัดหรือจะฉีกเอาแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วเราก็จะใช้มีดปลายแหลมเจาะเป็นรูตรงกลางเพื่อบีบไส้ค่ะเจาะลงไปอย่าให้ทะลุไปถึงด้านล่างนะคะเมื่อเราเจาะขนมปังเสร็จเรียบร้อยเราก็จะบีบไส้ลงไปค่ะวิธีบีบไส้ขนมให้สวยงามเราก็จะตัดปลายถุงบีบไม่ต้องตัดกว้างมากนะคะประมาณครึ่งเซนก็พอค่ะจากนั้นก็เสียบปลายถุงบีบเข้าไปในขนมปังนะคะบีบจนไส้ล้นขึ้นมาแล้วก็ไล่ไส้ให้เป็นเส้นสายแบบนี้ค่ะทำให้ครบทุกไส้เลยนะคะ
พอเราบีบไส้เสร็จเรียบร้อยเราก็นำขนมขึ้นนึ่งได้เลยค่ะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำปังนึ่งไส้ทะลักพร้อมสูตรวิธีการทำไส้สังขยาใบเตยสังขยาเผือกสังขยาชาไทยสูตรอร่อยทำขายง่ายกำไรดีลูกค้าติดใจค่ะนึ่งเสร็จทานร้อนๆกลิ่นหอมน่าทานมากๆเลยค่ะตัวไส้สังขยาก็เนียนละเอียดแล้วก็หวานละมุนดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำตามกันดูนะคะสังขยา3สูตรนี้รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะเอาไปนึ่งขายขนมปังกลิ่นหอมๆรับรองว่าขายดีลูกค้าติดใจแน่นอนค่ะสูตรและต้นทุนโบได้คำนวณใส่ไว้ให้ในแคปชั่นเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองทำขายเนี่ยก็ลองเข้าไปดูต้นทุนกันก่อนได้ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวแม่โบด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ